สมัทธชัย21 พฤศจิกายน 2564 งานประเพณีชักพระและส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุในคลองบางกอกใหญ่ฝั่งธนบุรีประจำปี เรียบเรียงแต่เดิมมากิจกรรมในฝั่งคลองนั้นจะยิ่งใหญ่มาก ดังร้อนฟ้ามาแดนจนถึงวันนี้เราก็ยังรักษาประเพณีอันดีงามเหล่านี้ และสืบทอดต่อมา ประเพณีสำคัญอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนี้เริ่มต้นแต่เช้าตรู่ที่วัดนางชีโชติการามฝั่งธนบุรี แสนยากรแต่การเตรียมการนั้นทำล่วงหน้ามาก่อนหลายวัน ทั้งการฉลุกราบกล้วยอันสวยงาม ทิวทงสลอน คณะฝีพายในท้าย และเครื่องทรงต่างๆพร้อมทั้งการเฮกาบเรือ รวมไปถึงทีมงานเก็บขยะเพราะก่อนวันงานก็เป็นคืนลอยกระทงที่มีขยะในลำคลองจำนวนมาก ลิวลอยมา ผู้เข้าร่วมขบวนเรือ ก็ตกแต่งเรืออย่างสวยงาม คณะที่รอรับอยู่ริมฝั่งก็เตรียมการจัดโต๊ะหมู่บูชา กรายพายทอง เมื่อเวลาพิธีมาถึง ท่านเจ้าอาวาสและทีมงานก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงเรือเหเริ่มตั้งขบวนกันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญล่องไปตามลำคลองบางกอกใหญ่ คลองบางขุนศรีและคลองชักพระก่อนที่จะไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา โดยส่งมอบพระบรมสารีริกธาตุที่วัดช่างเหล็กขึ้นก่อน ตลอดรายทางก็มีคณะโรงเรียนที่มาร่วมเฮและก็มีเครื่องดนตรีมาประกอบ รวมทั้งพุทธศาสนิกชนที่ยังเคารพรับนับถือในพระบรมศาสนาและประเพณีอันดีงามก็มาชุมนุมกันทำความเคารพกระบวนเรือโดยพร้อมเพรียง กับแก้วแสง ปัญหาก็มีบ้างเมื่อต้องลอดผ่านสะพานนับ10 จุด โดยต้องนำพระบรมสารีริกธาตุนั้นเดินข้ามฝั่งสะพาน และหากเป็นพื้นที่ที่มีความสูงของสะพานสูงมากๆก็ต้องลงกระเช้าแบบนี้ครับ จรดังร้อนฟ้ามาแดนดินคณะทีมเหเรือและกระบวนทั้งหมดก็ต้องหยุดคอยกันอยู่ที่ใต้สะพานเชิงสะพานเพื่อรอพระบรมสารีริกธาตุครับ หงทรง จนถึงวัดช่างเหล็กคลองชักพระ ความชดช้อยลอย กระบวนเรือก็ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา และล่องลงไปเพื่อกลับเข้าสู่ด้านใต้ของแม่น้ำ เพียงหงทรง คงมีความคิดที่หลากหลายในตลอดลำคลองเส้นทางที่กระบวนเรือแล่นผ่าน บางแห่งก็ให้ความเคารพศรัทธาอย่างเปี่ยมล้น และก็ตั้งตาคอยนอบน้อมด้วยความเคารพในพระบรมศาสนา บางบ้านเรือนก็อาจจะอยู่เฉยๆมิได้เข้าร่วมพิธี
แต่ก็ยังดีกว่าหลายบ้านที่มองเพียงแม่น้ำลำคลองเป็นที่ระบายน้ำเสียเป็นหลังบ้าน ซึ่งไม่มีความน่าสนใจอีกต่อไป ยิ่งอย่างลมให้ รักน้ำรักคลองจะเป็นพื้นฐานที่ให้พิธีกรรมดีๆ และพระพุทธศาสนาสืบต่อกับเราไปชั่วกาลนาน